สวัสดีครับวันนี้จะมาพรีเซนต์สัญญาณการขโมยของเทคโนครับรุ่นซูเปอร์ทูเวียนะครับนี่ครับกล่องชุดหนึ่งประกอบด้วยรีโมท2ตัวครับฐานจำลองสแปร์ฐานใส่รีโมทไซเรนและตัวคอนโทรลนะครับเทคโนนะครับผมแต่เพื่อไม่เสียเวลาเราได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับกับรถนินจา400ใหม่ล่าสุด400ใหม่ล่าสุดนะครับ400ครับผมวันนี้ผมจะสาธิตวิธีการใช้งานนะครับจะมีรีโมท2ตัวอันนี้คือทั่วไปกดล็อกนะครับไฟเลี้ยวจะกระพริบ1ทีไซเรนจะดัง1ครั้งนะครับไฮล็อกกด1ทีแต่กระพริบ2ทีและไซเรนดัง2ครั้งคือไฮล็อกมันจะของมันเองนะครับอันนี้ถ้าล็อกแล้วถ้ามีใครมาถูกรถนะฮะอันนี้กล่องผมยังไม่ได้ติดเข้าไปนะเดี๋ยวสักพักก็จะติดแน่นถ้าถูกตัวรถดัง4 วินะครับผม4 วิแล้วก็จะหยุดตัวรีโมทจะร้องได้สั่นได้4 วิจะหยุดนะครับผมอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะถูกรถนะครับเซนเซอร์อยู่ในกล่องนะครับผมทั้งร้องทั้งสั่นนะครับครับจะ4 วิแล้วหยุดแต่ถ้าภายใน15 วิมีการขยับครั้งที่2จะร้องไป15 วิเลย5 เสียงนะครับนี่นะครับเจนี่ภายใน15 วินะครับเป็น5 เสียงตัวรีโมทก็ร้องด้วยสั่นด้วยนะครับแล้วก็หยุดดูเชิงอีกทีนึงทีนี้ถ้าเกิดเราอยู่ตามหอพักหรือกลางคืนกลัวว่าเสียงดังหนวกหูเขาเราสามารถล็อกเงียบได้โดยกดปุ่มล็อกเหมือนกันครับแต่ว่ากดแช่ไว้ประมาณ2 วิไฟเลี้ยวจะดังไฟเลี้ยวจะกระพริบแต่ไซเรนไม่ดังนะครับอีกทีนะครับกดแช่ไว้นี่ล็อกแล้วครับล็อกแล้วครับทีนี้ผมจะถูกรถนะครับไซเรนไม่ดังครับที่รถไฟเลี้ยวกระพริบอย่างเดียวครับแล้วก็มาดังที่ตัวรีโมทและสัญญาณส่งมาที่ตัวรีโมทกับดังที่ตัวรีโมทกับสั่นนะครับอีกทีนะครับครับไฟเลี้ยวกระพริบแต่ไซเรนไม่ดังนะครับนี่คือระบบล็อกเงียบไม่ต้องกด2 ครั้งนะครับกดครั้งเดียวกดแค่ไว้เลยแล้วเวลาใครล็อกก็จะเงียบเหมือนกันนะครับไฟเลี้ยวกระพริบ2 ทีไม่มีเสียงแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราล็อกเงียบหรือล็อกเสียงดังก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้ล็อกเงียบนะครับล็อกเงียบครับนะครับกุญแจผีเหล็กตัวทีหรือแม้กระทั่งกุญแจแม่ของมันถูกตัวรถไม่ร้องนะครับไฟเลี้ยวกระพริบอย่างเดียวแต่ถ้าต่อสายตรงกุญแจผีหรือกุญแจตัวมันเองเปิดปั๊บดังลั่นนะครับตัดระบบด้วยครับสตาร์ทไม่ได้ครับสตาร์ทไม่ได้นะครับครับแล้วก็แจ้งเตือนที่ตัวรีโมทครับก็ทีนี้ถ้าสมมุติเราลืมล็อกแล้วรถถูกขี่ไปโดยกุญแจผีหรือโดยอะไรก็แล้วแต่นะครับสตาร์ทขี่ไปมีรถติดอยู่นะครับถ้าเราอยู่ในรัศมีรีโมทประมาณ150 เมตรกดล็อกได้เลยครับตัดระบบไฟเลี้ยวดังไซเรนดังด้วยนะครับตัดระบบไฟเลยแล้วก็ทั้งสั่นทั้งร้องที่ตัวรีโมท ค
นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราทุกครั้งรีบหรือบางทีเราลืมล็อกระบบนี้สามารถระบบล็อกอัตโนมัติตัวมันเองโดยการตั้งค่าครับปุ่มสายฟ้ากดค้างไว้นะครับไซเรนจะเสียงยังดังยาวๆ1 ทีกดสายฟ้านะครับอันนี้ระบบออโต้ล็อกเริ่มทำงานปกติจะไม่ได้ตั้งไว้ให้นะทีนี้เปิดไฟสตาร์ทด้วยกุญแจขี่ไปทำธุระเสร็จจับกุญแจตอนนี้ระหว่างนี้ให้ล็อกได้เลยครับผมแต่ถ้าลืมล็อกเดี๋ยวมันล็อกให้เองครับ15 วินะครับมันจะล็อกตัวมันเองมันจะล็อกตัวมันเองโดยที่เราไม่ต้องล็อกหรือถ้าเราไม่ต้องคอยมันก็ได้เราจอดรถแล้วล็อกได้เลยทุกครั้งที่ดับเครื่องมันจะเตรียมออโต้ล็อกให้เราแต่บางคนบอกมันล็อกบ่อยก็ยกเลิกก็ได้ไม่เอาก็ได้แต่บางคนก็ตั้งไว้ถ้าตั้งไว้แล้วทุกครั้งจอดรถเราล็อกได้เลยแต่ถ้าบางทีวันดีคืนดีเราลืมล็อกหรือรีบลืมล็อกปุ๊บ15 วิเจ้าของรถยังไม่ล็อกมันก็จะล็อกให้เรียบร้อยทีนี้ปัญหาอยู่ว่าเติมน้ำมัน15 วิไม่ทันอยู่แล้วจอดรถเติมน้ำมันล็อกแน่นอนไปซ่อมรถล้างรถมันล็อกแน่นอนมีวิธีการครับไม่ต้องยกเลิกนะครับผมไม่ต้องยกเลิกนะครับยกเลิกเฉพาะครั้งได้ชั่วคราวก็คือกดปุ่มคลายล็อกไว้กดแช่ไว้เลยมันจะดัง3 ทีตั้งแต่วินาทีนี้ต่อไปมันจะไม่มีออโต้ล็อกจนกว่าเราจะไปเติมน้ำมันเสร็จล้างรถเสร็จหรือเอาเข้าบ้านเสร็จมีการรีเซ็ตสตาร์ทเครื่องใหม่หลังจากดับเครื่องมันก็จะตั้งออโต้ล็อกไว้อีกแล้วทุก15 วิมันจะเริ่มล็อกอีกแล้วนะเพื่อให้เราไปเติมน้ำมันหรืออะไรเพราะว่า15 วิมันไม่ทันมันล็อกอยู่แล้วถ้าเราจะไปจอดเติมน้ำมันเรารู้เราจะไปปุ๊บเราก็จอดปุ๊บเราก็กดเลยปิดนะครับส่วนปุ่มที่3นี่มันเป็นปุ่มฉุกเฉินขอความช่วยเหลือหรือย้อนสอนอะไรก็แล้วแต่เครื่องไม่ดับนะครับเนี่ยนะครับเปิดกุญแจมั้ยหน่อยสตาร์ทเครื่องลูกเครื่องไม่ดับนะถือว่าเราขี่อยู่ตอนนี้เราต้องการฉุกเฉินย้อนสอนหรือขอทางเรากดปุ่มที่3ได้เลยครับไฟเลี้ยวจะขึ้นไซเรนดังรถไม่ดับนะครับวิ่งได้เลยขอทางได้เลยกดอีกทีหยุดซึ่งเราขี่อยู่อาจจะย้อนสอนจะไปฉุกเฉินรีบด่วนกดไม่ที่3นะครับฉุกเฉินขอความช่วยเหลือกดอีกทีหยุดนะครับแต่เครื่องไม่ดับนะเครื่องไม่ดับเครื่องนะครับทีนี้ระบบดีกว่านี้อีกคือรถทรงผู้ชายเนี่ยสายไฟนี่จะเห็นเด่นชัดไม่ว่าข้างซ้ายข้างขวาถ้าโจรผู้ร้ายมาตัดระบบไฟปุ๊บสัญญาณยี่ห้อไหนก็แล้วแต่จบครับแต่ของเทคโนเรามีสำรองไว้ล็อกแล้วครับเดี๋ยวนะครับใครล็อกกันโอเคครับของเรามีป้องกันการตัดสายไฟนะครับผมตัดสายไฟแล้วแจ้งเตือนทันทีเลยดังที่รถและมาแจ้งเตือนที่ตัวรีโมทด้วยเนี่ยนะครับตอนนี้ผมจะล็อกนะครับเสมือนว่าเราล็อกเสร็จแล้วค่ะถูกตัดสายไฟนะครับล็อกแล้วครับยกขึ้นมาไม่ได้ต่อนะครับแต่ไซเรนดังสายไฟถูกตัดทั้งบนระบบเลยมันก็ยังร้องใหญ่อยู่ครับนี่สายยิงเล่นอยู่นี่นะครับเสียบเข้าไปปกติแล้วเราจะใช้ไฟที่รถนะครับผมแต่ถ้าถูกตัดสายไฟที่ไหนก็แล้วแต่ตอนนี้ผมตัดครับผมมีอะไรเพิ่มเติมติดต่อเทคโนได้นะครับขอบคุณครับ